เจอกันอีกแล้วนะคะเจอกันกับก้อยทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างชุดแสกหรือชุดเดทอะไรประมาณนั้นนะคะเอาไว้สำหรับนำไปดัดแปลงทำชุดแบบต่างๆที่เราต้องการจะทำไปตัดนะพวกชุดแสกชุดทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาพื้นฐานแบบง่ายๆนะคะก็จะพาเพื่อนๆทำแบบง่ายๆเลยนะคะสัดส่วนที่เราจะบวกนะคะเดี๋ยวก็จะเขียนไว้ใต้คำอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะว่าบวกเท่าไหร่หน้าอกถ้าอยากให้ใส่แบบพอดีที่แบบว่าไม่เป๊ะเหมือนชุดราตรีนะคะก็จะบวกอยู่ที่3เซนขอโทษค่ะก็จะบวกอยู่ที่8เซนเอวก็จะบวกอยู่ที่5เซนนะคะหรือประมาณ2นิ้วเพราะว่าเราต้องใส่ทำงานนะเราต้องใส่ทำงานใส่ขับรถอันนี้อะไรอย่างเงี้ยได้สะโพกจะบวกอยู่ที่2เซนถึง3เซนนะคะเพราะว่าสะโพกเราจะไม่บวกเยอะเดี๋ยวเขาจะเป็นปีกรอบรักแร้บวก6เซนนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นชุดแสกโครงสร้างชุดแสกแบบเดี๋ยวเราจะไปดัดแปลงทำทรงแบบต่างๆได้เลยรอบรักแร้บวก6เซนนะคะคือการสร้างชุดเดทชุดแสกเนี่ยคือบางคนเขาก็สร้างบางท่านนะเขาก็จะสร้างกันแบบว่าหน้าจะใหญ่กว่าด้านหลังด้านหลังจะเล็กกว่าก็จะคือเอาง่ายๆคือด้านหน้าบวก1เซนด้านหลังลบ1เซนนะเนาะในส่วนตัวก้อยที่ตัดงานให้ลูกค้าเท่าทุกวันนี้เหมือนกันชุดที่ก้อยลงที่เพื่อนเห็นที่พวกเป็นชุดเดทชุดราตรีอะไรก็แล้วแต่ที่ก้อยทำก็จะทำหน้าหลังเท่ากันเป็นบางชุดในกรณีที่ลูกค้าหุ่นปกติไม่ได้อ้วนมากนะคะอกไม่ได้ใหญ่แบบเยอะเกินคือหุ่นแบบปกติก็จะสร้างหน้าหลังเท่ากันไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือชุดแสกหรือเป็นกระโปรงนะก็จะสร้างหน้าหลังเท่ากันนอกเหนือจากลูกค้าหุ่นไม่ปกติอ้วนเกินหน้าท้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำด้านหน้าใหญ่กว่าด้านหลังคือตรงนี้จะไม่มีสูตรตายตัวสำหรับก้อยนะคะสำหรับก้อยนะอันนี้ก้อยต้องบอกก่อนทุกวันนี้ก้อยสร้างให้ลูกค้าตัดชุดให้ลูกค้าใส่บางชุดก็จะเป็นด้านหน้าใหญ่กว่าด้านหลังที่หลังๆที่ก้อยสร้างเป็นชุดราตรีที่เพื่อนๆเห็นก้อยโพสต์ลงบางทีนะที่เห็นเพื่อนๆอาจจะไปดูในชิ้นงานก้อยบางส่วนก้อยทำหน้าหลังเท่ากันเป็นชุดราตรีสวยๆก็คือจะทำหน้าหลังเท่ากันตัวนี้ก็เช่นกันก็จะทำหน้าหลังเท่ากันนะคะคือง่ายๆเพื่อนๆจำตรงนี้ให้ได้คือถ้าสมมุติว่าเราจะทำด้านหน้าใหญ่กว่าด้านหลังด้านหน้าถ้าบวกแล้วด้านหลังเราจะต้องลบ1เซนทุกครั้งนะคะถ้าด้านหน้ามีการบวกใหญ่กว่าด้านหลังเราจะต้องด้านหลังเราจะต้องลบนะคะถ้าไม่ลบไซส์เสื้อจะผิดปกติมาเริ่มกันเลยค่ะนะสร้างแพทเทิร์นชุดแสกพื้นฐานเอาไว้ไปดัดแปลงทำชุดแบบต่างๆได้นะมาเริ่มกันเลยจ้ะเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆค่ะเหมือนเดิมรอบสะโพกเราบวกรวมเรียบร้อยหาร2นะหาร2รอบสะโพกบวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร2ได้เท่าไหร่เราจะตีกรอบชุดก่อนนะคะเพื่อที่จะหาชิ้นหลังกระดาษเข้าแผ่นใหญ่เราจะได้ไม่ต้องเปลืองกระดาษเนาะอันนี้ของก้อยรอบสะโพกบวกรวมอะไรแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะตีกรอบกับชุดก่อนนะเรียบร้อยของก้อยได้110เซนหาร2ก็จะได้อยู่เนี่ยตีกรอบเส้นสะโพกก่อนเราจะหาเส้นหลักๆเข้าก่อนนะคะจะได้ไม่ต้องเปลืองกระดาษรอบสะโพกบวกรวมหาร2นะคะบวกรวมแล้วหาร2เราจะได้เส้นนี้ขึ้นมานะคะเราต้องการจะตีกรอบชุดแสกก่อนนะเดี๋ยวนะคะก้อยไม่ได้เหลาดินสอไว้เลยนี่ค่ะตีกรอบเราจะได้เส้นกลางหลังเลยนะคะเส้นนี้เป็นเส้นกลางหลังนะเส้นนี้ได้เส้นกลางหลังเพราะว่ากระดาษเราแผ่นใหญ่ก็จะพับกระดาษก่อนนะพับกระดาษก่อนมองเห็นกันอยู่นะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนขาแบ่งปันกันค่ะกระดาษชิ้นใหญ่ก็พับกระดาษก่อนมันเกะกะโต๊ะนี่ค่ะทุกครั้งนะคะทุกครั้งที่สร้างเสื้อหรือว่ากระโปรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องตีกรอบก่อนนะเราจะได้ทำงานง่ายขึ้น
สะโพกบวกหลวมใช้ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายเราค่ะบางคนก็หน้าอกนะส่วนที่ใหญ่ที่สุดบวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร2ตีกรอบออกไปเลยจากริมกระดาษหน้าตัวเรานะคะเพื่อนๆคะเนี่ยกระดาษเราก็พื้นที่เราก็จะน้อยลงเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆคะวัดจากริมกระดาษลงมาไปเลยค่ะวัดจากริมกระดาษลงมา10 เซนนะคะ10 เซนนี่คือมาตรฐานตีเส้นค่ะเราได้เส้นคอนะคะเพื่อนค่ะเราได้เส้นคอเราจะได้เกิดเส้นนี้คือเส้นคอจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นะคะยาวหน้าที่เราวัดได้เท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เราจะได้เส้นเอวค่ะเราจะได้เส้นเอวนะคะจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนมาตรฐานเลยนะคะจากเส้นเอววัดลงมามาตรฐาน20 เซนนะคะเราจะได้เส้นสะโพกใหญ่20 เซนนี่คือเส้นสะโพกใหญ่นะเพื่อนค่ะนี่ค่ะ20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนได้สะโพกเล็ก20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนได้สะโพกเล็ก10 เซนเราจะได้เส้นสะโพกเล็กนะคะสะโพกบนนะ20 เซนเราจะได้เส้นสะโพกล่างนะคะเส้นเอวกับเส้นคอแบ่งครึ่งนะคะเส้นเอวกับเส้นคอแบ่งครึ่งเส้นเอวกับเส้นคอแบ่งครึ่งเราจะได้เส้นหน้าอกค่ะขีดเส้นเลยเส้นหลักๆนะเส้นหน้าอกกับเส้นคอแบ่งครึ่งนะคะเส้นหน้าอกกับเส้นคอแบ่งครึ่งเราจะได้เส้นบ่านะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะเส้นสำคัญเราได้แล้วนะทีนี้เราจะมาหาเส้นกรอบคอตีกรอบคอก็จะใช้มาตรฐานเลยนะรอบคอ36เลยค่ะรอบคอ36หาร6คอสูงบวก1 เซนหาร6ได้เท่าไหร่บวก1 เซนก็คือ7 เซนนะคะใช้มาตรฐานเลยนะมาตรฐานส่วนมากใช้อย่างนี้กันวัดจากเส้นคอขึ้นมา7 เซนค่ะ7 เซนเราจะได้เส้นกรอบคอจากริมกระดาษวัดออกไป6 เซนครึ่งมาตรฐานเลยนะคะ6 เซนครึ่งมาตรฐาน6 เซนครึ่งมาตรฐานตีกรอบเราจะได้เส้นกรอบคอนะคะนี่ค่ะคอสูง7 เซนนะคะคอสูง7 เซนนะคะ7 เซนแบ่งครึ่ง3 เซนครึ่งค่ะ7 เซนคอสูง7 เซนแบ่งครึ่ง3 เซนครึ่งนะคะ3 เซนครึ่งแล้วเราขีดเส้นเราจะได้เส้นไหลหน้านะคะเพื่อนคะเส้นไหลหน้านะเราจะได้เกิดเส้นไหลขึ้นนี้ขึ้นมาไหลหาร2ไหลเราวัดไหลได้เท่าไหร่หาร2แล้ววัดออกจากเส้นคอสูงนะคะวัดออกไปเลยไหลหาร2วัดออกไปเลยจากเส้นริมกระดาษนี้นะคะไหลหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยถึงตรงนี้เราติ๊กแล้วขีดเส้นเชื่อมจากเส้นคอสูงขีดลงไปนะคะขีดคอสูงขีดลงไปแล้วให้เพื่อนๆวัดจากเส้นคอสูงมาหาเส้นไหลที่เราขีดเชื่อมนะคะวัดแบ่งครึ่งนะคะอันนี้13 เซน13จากจุดนี้มาจุดนี้ได้13 เซนก็จะแบ่งครึ่งอยู่ที่6 เซนครึ่งติ๊กไว้ก่อนแล้วก็เขียนไว้เลย13 เซนเราจะนำมาใช้ด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะบอกเพื่อนๆว่าการที่เราจะหาเกล็ดไหลเนี่ยเกล็ดไหลตรงนี้ปกติแล้วเราจะนำรอบอกที่ยังไม่บวกนะรอบอกปกติของเราหาร20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราจะนำมาใช้เป็นจำนวนเกล็ดทรงของไหลเนี่ยที่เราจะตีเส้นตรงนี้นะถูกต้องไหมคะอันนี้ก็ทำได้อยู่นะอันนี้ก็ทำได้นะคะแต่ก็จะทำให้เพื่อนๆดูคือต้องการให้ช้อนอกเขาสวยๆจะทำอีกวิธีหนึ่งนะคะวิธีที่เอาหาร20ก็ได้นะหน้าอกหาร20ก็ได้อยู่แต่ก็จะทำอีกวิธีหนึ่งเพื่อที่จะต้องการให้โค้งช้อนหน้าอกให้ทรงสวยๆนะคะโอเคค่ะอันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอกห่างหาร2ค่ะวัดออกไปจากเส้นหน้าอกนะคะมีเสียงรบกวนกราบขออภัยนะคะมีเสียงรบกวนรอบอกห่างหาร2แบ่งครึ่งออกจากริมกระดาษออกไปเลยค่ะนี่ค่ะขีดเส้นตรงเลยค่ะเราขีดเส้นตรงลงมานะคะนี่ค่ะ
นี่คือเส้นอกห่าง เส้นอกสูง เส้นอกสูงวัดจากเส้นคอทะแยงลงไปค่ะเราวัดอกสูงเรามาได้เท่าไหร่นะเราวัดลงไปเลยค่ะจากเส้นจุดคอลงไปทะแยงวัดทะแยงอย่างนี้นะคะวัดเอียงอย่างนี้ติ๊กเอาไว้นี่คือเส้นอกสูงนะคะเราได้แล้วนะตัวเส้นฉากตรงนี้เราขีดตรงลงมาเลยค่ะให้แบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพกใหญ่กับเส้นสะโพกเล็กนะคะให้แบ่งครึ่งเนี่ยนี่คือปลายเกล็ดนะคะอันนี้เส้นหลักๆทีนี้เราจะมาหาเกล็ดตรงทรงตรงนี้ที่ก้อยบอกเราวัดเอาไว้นะคะจากเส้นคอสูงมาหาเส้นไหล่เราวัดไว้ที่13เซนเราจำตัวเลขตัวนี้ไว้ก่อนนะคะเราจำตัวเลขตัวนี้ไว้ก่อน13เซนนะของก้อย13เซนของเพื่อนๆเท่าไหร่จำไว้เลยนะเดี๋ยวจะพาทำให้ทรงแบบหน้าอกช้อนหน้าอกสวยๆเลยนะขีดมาหาเส้นอกสูงค่ะขีดเส้นที่เราแบ่งครึ่งนะท่านเพื่อนค่ะนี่ค่ะนะแล้วบ่าหน้าเราหาร2ไว้นะคะบ่าหน้าเราได้เราหาร2ได้เท่าไหร่จดไว้เลยนะของก้อยจดไว้เลยนะคะจดไว้เลยบ่าหลังเราหาร2จดไว้เลยค่ะเราจะได้วัดออกมานะคะของเพื่อนได้เท่าไหร่จดไว้เลยเราจะได้วัดออกมาอันนี้บ่าหลังหาร2บ่าหน้าหาร2เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็จดไว้แล้วนะไหล่13เซนของก้อยจดเอาไว้แล้วพับตรงเส้นที่เราขีดเส้นลงมาหาเส้นอกสูงนะคะจะพับเส้นนี้นะคะนี่ค่ะจะพับเส้นนี้มองเห็นนะเดี๋ยวก็จะทำช้าๆมองเห็นนะนี่ค่ะพับมาหาเส้นอกสูงนี่ค่ะใช้มือกรีดกระดาษนะคะนี่ค่ะกรีดกระดาษกดเข้าลงไปให้เส้นไหลตรงเส้นคอตรงนี้เส้นไหลตรงเส้นคอตรงนี้ให้เขาตกเส้นไหลหน้านะคะให้ตกเส้นไหลหน้านี่ค่ะจุดนี้เราวางไว้ให้พอดีเส้นนี้เลยนะคะวางเขาให้พอดีเส้นนี้เลยแล้ววัดจากเส้นคอสูงมาหาเส้นนี้คอสูงมาหาเส้นคอล่างให้ได้13เซนเส้นไหลของเรานะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะของก้อย13เซนที่ก้อยเขียนเอาไว้นี่ค่ะ13เซนถึงตรงไหนทุกอย่างจะต้องตกเส้นนี้นะคะทุกอย่างจะต้องตกตรงนี้พอดีนะคะ13เซนถึงตรงไหนก็จะวัดไว้กะไว้เลยนี่ค่ะดึงให้ได้นะเพื่อนขาดึงให้ได้13เซนจากตรงนี้มา13เซนก้อยติ๊กไว้เลยอันนี้เรากดไว้อยู่เนาะเรากดไว้อยู่นี่ค่ะเราติ๊กไว้เลยทีนี้เส้นบ่าที่เราหาร2ได้บ่าหน้านะคะที่เราหาร2ได้เมื่อกี้วัดจากริมกระดาษออกมาเกล็ดเรายังกดไว้อยู่นะเกล็ดเรายังกดไว้อยู่นะเพื่อนขายังกดไว้อยู่นะติ๊กไว้เบาๆเส้นบ่านี่ค่ะเส้นไหลที่เราได้เราจะคลี่เกล็ดเข้าออกมานี่ค่ะเราติ๊กไว้ตรงนี้ขีดเส้นเชื่อมมาหาเส้นอกสูงนี่ค่ะนะคะนี่เห็นไหมตรงนี้13เซนจากจุดนี้มาจุดนี้13เซนเท่ากับเส้นไหลที่เราได้ตอนแรกนะที่ก้อยบอกว่าให้จดไว้ตัวเลขเท่าไหร่ให้จดไว้ไหลเราหาร2เดี๋ยวก็อธิบายอีกรอบเพื่อนไม่เข้าใจไหลเราหาร2นะคะได้เท่าไหร่เราวัดออกจากริมกระดาษตรงนี้เท่ากับไหลที่เราหาร2คือจุดเอาไว้ถูกต้องไหมคะพอจุดเอาไว้เสร็จเราก็ขีดเส้นจากคอสูงลงไปหาเส้นไหลเราก็วัดจากจุดนี้มาจุดนี้ว่าได้เท่าไหร่อันนี้ได้13เซนเราก็เขียนไว้13เซนเดี๋ยวนำมาใช้ด้านหลังด้วยนะ13เซนเราก็จำตัวเลข13เซนเราก็จะมาพับหาเกล็ดตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีจำนวนตัวเลขเกล็ดตรงนี้มันไม่มีจำนวนตัวเลขเหมือนกับเราหาร20นะตรงนี้เราจะสร้างเกล็ดขึ้นมาตามหน้าอกของลูกค้าท่านนั้นๆนะคะพับขึ้นมาให้เขาตกเส้นไหลให้เส้นเกล็ดตรงที่เราแบ่งครึ่งมาตกเส้นไหลตรงนี้แล้ววัดมาว่าได้เท่าไหร่13เซนเท่ากับไหลที่เราหารได้ไหม13เซนถึงตรงไหนเราติ๊กไว้เลยพอติ๊กไว้เสร็จเรากดเส้นนี้ลงเรามาร์กไว้เลยคือเกล็ดเราอยู่ตรงนี้นะคะเราอยู่ตรงนี้คิดเลยนี่ค่ะเห็นไหมได้แล้วเราก็จะได้เกิดเส้นแบบนี้นะคะต่อมาหาเส้นสะโพกนะคะเส้นสะโพกเราบวกหลวมบวก2เซนหรือ3เซนก็ได้นะคะแต่อย่าบวกเยอะนะเดี๋ยวสะโพกเป็นปีกเพราะเป็นชุดแสกนะคะของเพื่อนๆบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยชิ้นนี้ก็ทำหน้าหลังเท่ากันนะแต่ถ้าเพื่อนๆอ้วน
รู้สึกว่าเราไม่หุ่นไม่ปกตินะฉันหนาตัวฉันหนาไปอ้วนไปให้เพื่อนๆให้ทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคือชิ้นหน้าบวก1 เซนชิ้นหน้าบวก1 เซนฉะนั้นชิ้นหลังเราจะต้องลบไป1 เซนนะคะทุกอย่างจะได้บาลานซ์กันไม่งงนะก็ไปต่อนะอันนี้ก็ทำเท่ากันนะคะสะโพกบวก3 หาร 4วัดออกมาเลยได้เท่าไหร่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราวัดออกมาเลยนะคะเราตีกรอบกระโปรงไว้ตั้งแต่แรกเท่าไหร่ทุกอย่างมันจะอัตโนมัตินะฮะหน้าอกนะคะเส้นหน้าอกเหมือนกันวัดออกจากริมกระดาษที่เราบวกรวมเรียบร้อยรอบอกบวก8 หาร 4ได้เท่าไหร่วัดออกจากริมกระดาษออกมาเลยค่ะวัดออกจากริมกระดาษออกมาเลยนี่ค่ะขีดเส้นหาเส้นสะโพกค่ะหน้าอกเหมือนกันบวกรวมเรียบร้อยหาร 4ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะนี่ค่ะนี่นะได้แล้วค่ะคือเส้นหน้าอกบาหลังหาร 2ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะหารเสร็จเราจดไว้เลยนะได้อย่างนี้เรียบร้อยเอวบวก5 เซนนะคะเอวจะบวกอยู่ที่5 เซนไม่ให้ฟิตเกินเดี๋ยวใส่ลำบากเดี๋ยวใส่ไม่สบายเอวบวก5 เซนหาร 4นะคะบวก5 เซนหาร 4ได้เท่าไหร่วัดออกมาจากเส้นเอวเลยนะคะของเพื่อนได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยนะคะติ๊กไว้เลยทีนี้เราจะบวกเกล็ดการที่เราจะบวกเกล็ดของชุดแสกเนี่ยปกติจะบวกกันที่3 เซนเนาะถูกต้องไหมคะเพื่อนๆถ้าบวก3 เซนเนี่ยคือในกรณีที่ลูกค้าเอวเล็กสะโพกใหญ่เราบวก3 เซนมันก็จะไม่มีปัญหาการที่เราบวกเกล็ดชุดแสกเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้สะโพกเราเป็นปีกแล้วก็จะพองตรงหน้าท้องตรงหน้าขาเราเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาเราตัดชุดแสกจะต้องบวกเกล็ด3 เซนนะอะไรประมาณนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีกฎตายตัวนะคะเราใช้ดุลพินิจว่าถ้าเราบวกไป3 เซนเนี่ยเอวเราใช้ได้ไหมเราบวกไปเลยอันนี้บวกเกล็ดไป3 เซนนะคะสำหรับบวกเกล็ดเข้าบาลานซ์กันไหมกับเส้นเอวแต่ถ้าเราบวก2 เซนเกล็ดตรงนี้ก็จะไม่พองส่วนตัวก้อยนะจะบวกอยู่ที่2 เซนครึ่งนอกจากลูกค้าที่หน้าอกใหญ่จริงๆแล้วเอวเล็กๆก็จะบวก3 เซนจะบวกไป3 เซนในกรณีทำเกล็ดนะเพราะจะตัดปัญหาเรื่องการตรงนี้พองตรงเกล็ดตรงนี้พองอันเนี้ยเดี๋ยวก็จะบวกไปที่3 เซนนะคะเพื่อนๆค่ะบวกไปที่3 เซนเอวบวก5 เซนหาร 4ได้เท่าไหร่วัดออกมาแล้วบวกเกล็ดไปอีก3 เซนนะคะชิ้นหลังก็เช่นกันนะคะชิ้นหลังก็เช่นกันไม่จำเป็นต้องบวก3 เซนเสมอไปนะคะเพื่อนไม่ลืมนะ2 เซนก็ยังได้1 เซนก็ยังได้เลยสำหรับท่านไหนที่เอวหนาวัดหาร 4บวกเกล็ดออกมา3 เซนได้เส้นนี้แล้วนะคะเราจะได้เกิดเส้นนี้ในส่วนของชิ้นหน้าในส่วนของเกล็ดด้านหน้านะคะก็จะโยกมาด้านทบกระดาษตรงนี้1 เซนนะคะ1 เซนจะมาทางด้านเอว2 เซนรวมกันเป็น3 เซนถูกต้องไหมคะชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าขีดเส้นค่ะขีดเส้นวัดจากจุดหน้าอกสูงของเราลงมาประมาณ8 เซนนี่คือมาตรฐานนะคะ7 เซนครึ่งถึง8 เซนก็จะติ๊กไว้อย่างนี้ขีดคร่าวๆคือเส้นใต้อกเดี๋ยวจะช้อนเกล็ดเดี๋ยวเกล็ดนี้เอาไว้ก่อนนะเกล็ดนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำทีหลังว่าการช้อนอกให้ทรงสวยช้อนยังไงนะคะเรามาทำเกล็ดหลังก่อนนะจากเส้นกลางหลังนะคะปกติเราจะหาเกล็ดหลังจะทำคืออกห่างหาร 2ได้เท่าไหร่แล้วก็วัดเข้ามาถูกไหมคะในกรณีของด้านหลังแต่ก็ไม่ทำอย่างนั้นนะบางทีลูกค้าตัวเล็กอกห่างเขานิดเดียวก็ไม่บาลานซ์กันก็ใช้วิธีแบ่งครึ่งเลยค่ะใช้วิธีแบ่งครึ่งคือเอวที่เราหารเอวที่เราบวกรวมแล้วเรียบร้อยแล้วหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดออกมาแล้วเราบวกเกล็ดเดียวเรียบร้อยจากจุดนี้จากจุดนี้มาถึงจุดที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยเราแบ่งครึ่งเลยค่ะเราแบ่งครึ่งเลยค่ะแบ่งครึ่งเลยนะคะ
แบ่งครึ่งก็จะใช้จุดนี้เป็นเส้นกลางของเกล็ดนะนี่ค่ะแล้วขีดเส้นฉากลงไปเลยค่ะนี่ค่ะขีดเส้นฉากลงไปเลยแล้วก็แบ่งครึ่งสะโพกเล็กกับสะโพกใหญ่นี่ค่ะก็ขีดตรงเลยนะก็ขีดตรงเลยเกล็ดเราข้างหลังเราบวกไป3 เซนแบ่งครึ่งข้างละ1 เซนครึ่งนะคะข้างละ1 เซนครึ่งขีดเส้นนี่ค่ะขีดไปเลยนี่ค่ะถึงจุดนี้อันนี้ในส่วนของด้านหลังนะคะในส่วนของด้านหลังทีนี้เราจะมาหาเกล็ดด้านบนของเราจะมาหาส่วนของด้านหลังตรงนี้คือเส้นเอวถูกต้องไหมคะเดี๋ยวก็จะบอกเคล็ดลับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งคือการหายาวหลังนะคะการหายาวหลังอ่ะปกติถ้าเราวัดยาวหลังมาอันนี้คือก็ใช้ประสบการณ์กับการตัดให้ลูกค้านะมันจะไม่มีสูตรหรือว่าอะไรหรอกที่ว่าทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะปกติเวลาเราวัดยาวหลังเท่าไหร่เราวัดขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็วัดจากเส้นเอวขึ้นมาเลยลูกค้าเจ้านี้ติ๊กไว้เลยถึงตรงนี้ยาวหลังแล้วทีนี้การที่ยาวหลังเราถึงตรงนี้ก็จะใช้เช็คดูว่ามันยาวเกินไปไหมจะทำให้ยาวหลังเข้ากองก็จะเช็ควิธีเช็คคือวัดจากเส้นคอมาตรฐานที่เราได้ตอนแรกคือเส้นนี้วัดมาหาเส้นยาวหลังที่เราได้เราติ๊กเอาไว้วัดขึ้นมาตกกรอบไหมคะตกกรอบไม่เอ่ยตกกรอบไหมก็กลัวเพื่อนมองไม่เห็นไม่ใช่พูดอยู่คนเดียวเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะมาต่อเลยค่ะเพื่อนค่ะวัดจากเส้นคอขึ้นมาหาเส้นยาวหลังที่เราวัดได้แล้วเราจุดเอาไว้นะคะว่าเขาเกิน5 เซนไหมอันนี้เกินนะคะเกิน5 เซนเกิน5 เซนก็ไม่ใช้นะก็จะปรับมาเป็น5 เซนวัดจากคอลงจากเส้นคอตรงนี้ขึ้นมา5 เซนเลยก็จะใช้เส้นนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานที่ก้อยทำมานะก้อยทำแบบนี้นะก้อยจะไม่ใช้อันนี้มันสูงไปยาวหลังมันล้นมันเกินมันกองถ้าใช้ของไอ้ที่เราวัดได้มันกองก็จะปรับมาเป็น5 เซนจากจุดคอวัดขึ้นมา5 เซนก้อยใช้คือมาตรฐานเป็นความคิดก้อยนะ ตามที่ตัดแล้วเห็นลูกค้าใส่แล้วทั้งที่เราก็เป็นคนวัดตัวลูกค้าเองทุกอย่างมันก็มีการดัดแปลงได้นะคือจะบอกเพื่อนๆคือการดัดแปลงตรงนี้มันเป็นผลดีนะที่ก้อยบอกต่อเนี่ยคือมันเป็นผลดีนะคะก็เปลี่ยนมาเป็น5 เซนวัดจากเส้นคอขึ้นมา5 เซนแทนเพราะว่าของจริงของเขามันเกินมันเยอะไม่เอาพอวัดมา5 เซนตรงนี้ขึ้นปุ๊บเราก็วัดจากเส้นคอจากเส้นกลางหลังมา7 เซนนี่คือมาตรฐานฐานคอ7 เซนด้านหลังมาตรฐานนะคะเพื่อนค่ะนี่ค่ะได้ตรงนี้ติ๊กเอาไว้ตีมุมฉากขึ้นมาเลยค่ะตีมุมฉากขึ้นมาเลยแล้ววัดเส้นคอหลังสูงขึ้นมา2 เซนนี่มาตรฐานนะคะ2 เซนค่ะเนี่ยเราจะเกิดเส้นอย่างนี้เราจะเกิดเส้นอย่างนี้แล้ววัดจากเส้นคอที่เราได้สร้างตั้งแต่ตอนแรกวัดขึ้นมา5 เซนนี่คือมาตรฐานนะเพราะว่ายาวหลังเขาเกิน5 เซนก็จะปรับมาเป็นเส้น5 เซนแต่ถ้ายาวหลังเราวัดไม่ถึง5 เซนแล้วก็ใช้ปกตินะแล้วก็ขีดเส้นฉากแล้วก็ตีขึ้นมา2 เซนนี่คือมาตรฐานทีนี้เราจุดหลักนี้ได้แล้วทีนี้เราจะมาหาเส้นไหลหลังเราจะหาได้ยังไงบ่าหลังเราหาร2นะคะหาร2แล้วเราวัดมาจุดไว้เส้นคอเพื่อนๆเห็นเส้นคอเส้นนี้ไหมเส้นแรกที่เราทำตอนแรกเกิดเส้นคอมาขีดเส้นยาวนะคะให้วัดจากเส้นคอมาถึงเส้นคอหลังสูงจากจุดนี้เส้นนี้คือเส้นยาวหลังเนาะให้วัดเส้นคอมาถึงเส้นสูงตรงนี้เราแบ่งครึ่งนะจากจุดนี้มาถึงจุดนี้เราแบ่งครึ่งวัดเลยค่ะได้กี่เซนตรงนี้7 เซน7 เซนแบ่งครึ่ง3 เซนครึ่งนะคะตรงนี้แบ่งครึ่งนี่ค่ะถูกต้องไหมเราแบ่งครึ่งตรงนี้แล้ววัดจากเส้นบ่าหลังวัดจากเส้นบ่าหลังนะให้วัดจากเส้นบ่าหลังมา7 เซนนี่คือมาตรฐานจะว่าเป็นกฎก็ว่าได้นะคะวัดจากเส้นบ่าขึ้นมา7 เซนเราติ๊กเอาไว้7 เซนถึงตรงไหนเราติ๊กเอาไว้แล้วนำส่วนหนึ่งของเส้นนี้เส้นที่เราแบ่งครึ่ง3.5ขึ้นมาเราจะได้เส้นไหลหลังคือเส้นนี้นะคะเพื่อนๆจะงงตรงนี้แหละแต่เพื่อนๆต้องพยายามทำให้ได้นะคะเพื่อนๆจะงงเส้นนี้ถ้าทำสูตรนี้ถ้าจำสูตรตรงนี้ได้เพื่อนๆตัดเสื้อใส่จะสวยนะคะตรงด้านหลังนะจะไม่มีการว่าหลังกองหรือว่าเสื้อไงหลังอะไรประมาณนั้นนะพยายามจำตรงนี้ให้ได้นะเอาใหม่นะเดี๋ยวก็จะอธิบาย
จากเส้นบ่าหลังที่เราหาร2ได้แล้วให้วัดขึ้นมา7 เซน7 เซนนี่คือเป็นสูตรก็ว่าได้คือตายตัวก็ว่าได้นะคะ7 เซนจากจุดนี้เราติ๊กไว้เลยจุดนี้เราติ๊กไว้เลยทีนี้เราจะมาหาเส้นนี้จากเส้นคอหน้าที่เราสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกให้วัดมาหาเส้นคอหลังสูงเราแบ่งครึ่งตรงนี้บางท่านก็จะได้ไม่ถึง7 เซนนะบางท่านก็จะได้ไม่ถึง7 เซนตรงนี้บางท่านก็จะได้อยู่ที่6 เซน5 เซนก็แล้วแต่แล้วส่วนที่เราได้ตรงนี้เราแบ่งครึ่งหาร2ตัวนี้มันได้7 เซนแบ่งครึ่งก็ได้3 เซนครึ่งถูกต้องไหมคะเราก็วัดจากจุดนี้มา3 เซนครึ่งแล้วขีดเส้นเราจะได้เส้นไหล่หลังนะอันนี้ชัดเจนเนาะทีนี้ไหล่จากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนล่ะที่เราเขียนไว้ตอนแรกของชิ้นหน้าของก้อย13 เซนฉะนั้นต้องวัดจากจุดคอหลังสูงมาถึงตรงนี้13 เซนนะคะไม่ได้วัดจากตรงนี้แล้วนะเพราะว่าเขาจะผิดทรงแล้วนะถ้าเราวัดจากตรงนี้นะคะให้วัดจากจุดนี้มาจุดนี้คือเส้นไหล่นะคะ13 เซน13 เซนที่เราจดเอาไว้ที่ก้อยพูดบ่อยๆว่าให้จดตัวเลขเอาไว้เดี๋ยวเราจะนำไปใช้ด้านหลังนะคะเพื่อนจำไว้เลยนะคะจำตรงสูตรตรงนี้พยายามดูบ่อยๆนะคะตรงสูตรตรงเนี้ยนี่ค่ะ13 เซนถึงตรงไหนแล้วก็ขีดเลยนี่ค่ะขีดเลยอันนี้ไหล่ปกติแล้วขีดหาเส้นบ่าหลังตัวนี้ไหล่ปกติไม่ต้องทำจีบไหล่ไม่ต้องทำเกล็ดไหล่ก็ได้นะคะอันนี้เราปล่อยไว้แบบไม่ต้องมีเกล็ดไหล่ก็ได้นะคะทีนี้เราก็จะแบ่งครึ่งเราจะตีเส้นมาหาตรงนี้เลยแบ่งครึ่ง13 เซนครึ่งแบ่งครึ่งนะคะของไหล่6 เซนครึ่งตรงนี้เส้นกลางไหล่ขีดมาหาเส้นเห็นเส้นเอวหลังไหมคะเกล็ดหลังที่เราสร้างขึ้นมาตอนแรกให้ขีดมาหาเส้นนี้เลยนะคะขีดยาวเลยนี่ค่ะนี่ค่ะแล้วเราก็จะมาตัดตรงเส้นหน้าอกนะคะเราก็จะมาตัดกันเส้นหน้าอกนี่ค่ะเรียบร้อยเกล็ดทรงนะคะด้านหลังอันนี้เรียบร้อยนะคะเพื่อนค่ะตรงนี้เกร็ดเขาเป็นคนลูกค้าเป็นคนบ่าปกติไหลปกติก็ไม่มีการทำเกร็ดตรงนี้นะก็จะไม่ทำเพราะว่ามันเป็นชุดแบบว่าไม่ได้เข้ารูปแบบนางงามอะทำแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่บ่าหลังกว้างบ่าหลังกว้างกว่าไหล่เป็นคนไหล่แคบแต่บ่าหลังกว้างเราจะต้องสร้างเกล็ดไหล่ตรงนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้ไหล่เขายื่นออกมาตรงจุดนี้นะแต่นี่ถือว่าปกตินะคะก็จะมีเป็นบางท่านนะคะที่ลูกค้าที่บ่าหลังเป็นปีกเป็นหนาๆเราจะต้องสร้างเกล็ดตรงนี้ขึ้นมาตัวนี้หลังอะไรทุกอย่างเราเรียบร้อยหมดแล้วเนาะทุกอย่างเราเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะเราจะมาหารักแร้บวก6 เซนนะคะขีดคร่าวๆไว้ก่อนนะคะขีดคร่าวๆไว้ก่อนนะคะใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วหรือยูเคิร์ฟอะไรก็ได้ที่เรามีนะให้วางจากจุดไหล่จุดบ่าหลังมาหาเส้นอกที่เราขีดมาวางให้ระนาบกันนะคะเพื่อนคะวางให้ระนาบโค้งเบาๆขีดเส้นเบาๆก่อนนะเพราะว่าเราต้องเช็ครักแร้ก่อนว่าได้46 เซนไหมของก้อยบวก6 เซนได้46 เซนนะคะรักแร้นะคะนี่ค่ะวางขีดเบาๆค่ะเบาๆก่อนนะเช็คเลยค่ะรอบนี้ได้เท่ากับที่เราบวกไหมของเพื่อนๆบวกได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะบวกเลยอันนี้ได้44 เซนขาดไป2ก็จะต้องปรับเข้าลงนะคะก็จะต้องปรับเส้นนี้ลงมาแล้วนะคะปรับลงมานิดหน่อยนะคะทุกอย่างเราสามารถปรับลงมาได้แต่การปรับแขนลงมานะคะโค้งรักแร้ปรับลงมาได้ให้พอดีเส้นนี้ได้ให้พอดีเส้นอกสูงได้นะคะอันนี้เพื่อนๆน่าจะจำได้ว่าก็จะพูดย้ำบ่อยๆถ้าเกิดเราต่ำกว่าจากเส้นนี้นะคะถ้าต่ำกว่าเส้นอกสูงตรงนี้จะทำให้เราแขนเวลาเราใส่นะห้อยแขนเสื้อเวลาเราใส่มันไม่สวยห้อยค่ะให้พอดีได้แต่จะไม่ให้ต่ำกว่าเส้นอกสูงนะอันนี้ก็โค้งใหม่นะคะเบาๆก่อนเดี๋ยวค่อยโค้งเกล็ดนะคะเดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนๆโค้งเกล็ดส่งให้เอาสวยๆเลยนะคะโค้งเสร็จเส้นใหม่เราเช็คเลยนะคะว่าเราได้รอบรักแร้ที่เราต้องการไหมของก้อย46 เซนนะ46 เซนอันนี้46 เซนครึ่งไม่เป็นไรปัดไป46 เซนครึ่งหรือ47 เซนก็ปัดไปนะก็เดี๋ยวก็จะมาเก็บตรงนี้ใหม่นะคะ
เดี๋ยวค่อยเก็บรักแร้ตรงส่วนของรักแร้อะไรก็แล้วแต่ทุกส่วนได้แล้วเดี๋ยวก็เน้นเข้าไปก่อนเอาเส้นให้ชัดๆให้เพื่อนๆมองเห็นนะนี่ค่ะชัดๆเลยค่ะนะมองเห็นอยู่นะทีนี้เราจะมาโค้งเอวนะคะก้อยขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะเพราะว่าก้อยไม่ถนัดในการที่จะช้อนเอวตรงนี้เดี๋ยวก้อยขออนุญาตเอาขึ้นแบบนี้นะเดี๋ยวก้อยหันกลับขออนุญาตหมุนกระดาษนะเดี๋ยวจะช้อนเอวตรงนี้เดี๋ยวจะทำเกล็ดตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะใช้ไม้บรรทัดนะคะตรงเอวดังนี้นะโค้งขีดให้เข้าหวานหน่อยนะเพื่อนค่ะขีดโค้งก็ให้หวานหน่อยใช้ด้านนี้นะนี่ค่ะนี่ค่ะเหมือนกันนะคะในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวเราจะแต่งเส้นนี้ใหม่นะคะเพราะว่าเราต้องเก็บกลางหลังด้วยนะคะสะโพกหันด้านเนี่ยหันด้านเข้าขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะเราอย่าลืมเช็คหน้าท้องนะคะหน้าท้องบวกไปสัก2 เซนหรือ3 เซนก็ได้ค่ะบวกเท่ากันหน้าอกรอบสะโพกนะคะแล้วก็เช็คเลยแต่งเส้นเขาให้สวยหน่อยนะคะอย่าให้เขาหักนะอันนี้หักนะก็เขียนหักนะอันนี้ก็ขีดหักนะก็ต้องแต่งใหม่นะคะหักไม่เอานะคะเพื่อนค่ะหักไม่เอาค่ะให้เข้าหวานหน่อยตรงนี้เกล็ดเราได้แล้วเส้นนี้เราก็ได้แล้วอันนี้มองเห็นไหมเดี๋ยวก็จะขีดให้ชัดๆนะเดี๋ยวก็จะขีดให้ชัดๆจะพาเพื่อนๆทำทรงสวยๆเลยนะคะจะพาทำทรงสวยๆเลยวางไม้บรรทัดนกแก้วอย่างนี้เลยนะคะเกล็ดในส่วนของด้านหน้าวางไม้บรรทัดเห็นเส้นนี้ไหมนี่ค่ะเห็นเส้นนี้ไหมเห็นเส้นเอวที่เราเกล็ดตรงนี้ไหมที่เราขีดขึ้นมาตั้งแต่แรกนี่ค่ะเส้นนี้เนี่ยเห็นไหมไม้บรรทัดของนกแก้ววางนะคะเนี่ยให้เขาระนาบกับเส้นนี้เลยเนี่ยเส้นนี้เลยนะนี่วางระนาบเลยให้มาถึงจุดเอวนะคะขีดเบาๆค่ะเห็นไหมคะเราจะเกิดเส้นอย่างนี้ขึ้นมานะคะแต่งหน่อยมองเห็นไหมเอ่ยมองเห็นอยู่เดี๋ยวมองไม่เห็นซ้ำนะวางอย่างนี้นะคะเดี๋ยวทรงเสื้อจะได้สวยๆวางอย่างนี้นะเอาวางลงเห็นเส้นนี้ไหมวางลงเลื่อนเข้าขึ้นเข้าลงจนกว่าเขาจะบรรจบเส้นเอวของเราที่เราติ๊กเอาไว้พอถึงเส้นขีดเลยเราจะเกิดเส้นอย่างนี้วัดจากจุดหน้าอกลงมาประมาณ7 เซนครึ่งถึง8 เซนเราจะเป็นเส้นตรงนี้คือเส้นใต้อกนะคะใช้ตรงนี้ก็ได้ทีนี้เราจะมาช้อนตรงนี้นะใช้ตรงนี้ก็ได้ใช้ตรงนี้ก็ได้เอาที่เราถนัดนะเดี๋ยวก็จะวางตรงนี้นะคะวางอย่างนี้เลยเห็นเส้นนี้ไหมเห็นเส้นนี้ไหมคะวางเลยค่ะนี่ค่ะวางเลยหมุนวางหานะคะเนี่ยหมุนให้เขาได้จังหวะนะคะแล้วก็จะมาหาเส้นตรงเนี้ยใต้อกทรงจะได้สวยๆนะคะนี่ค่ะเห็นไหมเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้ทีนี้เราก็จะมาหาเส้นนี้ใหม่นะคะเพื่อนค่ะจะใช้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ทุกส่วนของไม้บรรทัดนะคะใช้ได้หมดเลยนี่ค่ะก็จะวางเส้นกลางนะก็จะวางช่องกลางนี่ค่ะก็จะช้อนอกมองเห็นเนาะนี่ค่ะช่องกลางทุกส่วนของไม้บรรทัดนะคะของหัวนกแก้วหรือว่าไม้บรรทัดโค้งทุกส่วนใช้ได้หมดแล้วแต่เราจะถนัดมือของเราอันนี้เราก็จะได้ทรงของเป็ดทรงสวยๆนะคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับมือเราวาดนะคะเพื่อนๆขาเนี่ยได้แล้วนะอันนี้ได้แล้วทีนี้พอเราทำเสร็จเราก็จะมาเช็คหน้าอกนะคะเช็คเลยหน้าอกของเราอ่ะบวกรวมได้เท่าไหร่เช็คเลยนะคะวัดจากเส้นนี้เลยวัดมาถึงตรงนี้แล้วก็เว้นวรรคตรงนี้นะ
ดูสิถึงตรงนี้เราก็เว้นเอาไว้มันได้เท่ากับจำนวนรอบอกของเราไหมของก้อยได้นะไม่หายนะคะเลื่อนขาของก้อยไม่หายนะอย่าให้หายนะคะให้พอดีเส้นเอวก็เหมือนกันเส้นเอวบวก5 เซนวัดเลยได้เท่าไหร่นี่ค่ะตรงถึงเกล็ดแล้วก็เว้นวรรคเอาไว้มาถึงตรงนี้เราก็จุดเอาไว้เริ่มใหม่ตรงนี้ถึงเกล็ดแล้วค่ะเราก็ทบเลยได้เท่ากับของเราไหมของก้อยเกินไปอยู่ที่1 เซนนะคะเอวทีนี้ก็จะขออนุญาตหมุนกระดาษนะขออนุญาตหมุนกระดาษกลับนะคะจะเก็บด้านหลังนะคะเพื่อนขาจะเก็บด้านหลังเข้ามา 0.5 เซนเส้นเอวหลังจะช้อนเข้ามา 0.75 เซนนะคะเยอะกว่าครึ่งเซนนะคะนี่ค่ะเก็บเข้ามาประมาณนี้ขีดยาวขึ้นมาถึงเส้นคอหลังนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนะเก็บเข้ามาพอเราของเพื่อนๆอ่ะต้องวัดนะคะว่าเอวอ่ะเรายังได้เท่าเดิมไหมของก้อยไม่วัดแล้วนะเพราะว่าเอวของชุดแสกก้อยวัดเมื่อกี้อ่ะเขาเกินไปเก็บตรงนี้ก็คือจะพอดีแต่ถ้าของเพื่อนๆจะต้องเก็บตรงนี้เพราะว่าทุกอย่างอะนะชุดแสกจะต้องเก็บพอเก็บตรงนี้เข้ามาปุ๊บเราจะต้องมาเพิ่มตรงนี้ออกมาถูกต้องไหมคะเราเก็บออกมาเราวัดเอวเช็คเอวแล้วเอวเราขาดเราจะต้องมาเพิ่มตรงนี้นะคะของส่วนของชิ้นหลังอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะเพื่อนๆไม่งงนะคะอย่าลืมนะตรงนี้เช็คนิดหน่อยนะทรงนี้สวยเช้งกระเดะเลยนะคะเพื่อนลองทำดูเดี๋ยวก็จะขีดชุดการตัดต่อเอวเพื่อนๆดูด้วยพอเราได้โครงของชุดแสกแล้วเรียบร้อยความยาววัดจากปุ่มคอลงมาเรากำหนดความยาวชุดเท่าไหร่วัดมาเลยอันนี้ก็แค่ทำคร่าวๆเพื่อนๆไม่ต้องทำตามนะคะเพื่อนๆวัดจากปุ่มคอลงมาต้องการความยาวของชุดแสกเท่าไหร่ส่วนมากก็จะประมาณใส่ทำงานก็36 37นะ37 นิ้วอะแล้วก็ขีดยาวลงไปเลยอันนี้ก็จะขีดเป็นเส้นแนวทางไว้ก่อนนะจะตีเส้นสะโพกยาวลงไปเลยนะคะตีเส้นสะโพกเป็นเส้นตรงลงไปเลยถึงชายกระโปรงนะคะอันนี้จะเรียกว่ากระโปรงทรงตรงชุดแสกนะคะชุดแสกถ้าเพื่อนๆอยากได้ทรงสอบขออนุญาตหมุนกระดาษค่ะอันนี้เดี๋ยวขอพับเข้าไปนะอันนี้เป็นส่วนล่างถ้าเพื่อนๆอยากได้ทรงสอบนะคะเราก็ขีดเข้ามา2 เซนครึ่งนะคะขีดเข้ามา2 เซนครึ่งถ้าหน้าขาเราใหญ่วัดลงมาจากเส้นสะโพก5 เซน5 เซนถึง 7 เซนได้เลยนะคะเพื่อนขาสำหรับคนที่หน้าขาใหญ่นะค่อยตีปลายสอบนะคะอันนี้ในส่วนของกระโปรงตรงนี้ทรงตรงทำเหมือนเดิมค่ะใช้ไม้บรรทัดโค้งเนี่ยค่ะขีดลงมาเลยอันนี้ทรงสอบนะคะนี่ค่ะทรงสอบนะเส้นนี้ทรงตรงนะคะเส้นนี้ทรงตรงเส้นนี้ทรงสอบนะตีเข้ามาถ้าทรงเอเราก็ตีบานออกไปประมาณ3 เซนนะคะกำลังดีประมาณ3 เซนใช้ไม้บรรทัดตรงเนี้ยวางขีดมาเลยนะคะประมาณนี้3 เซนข้างละ3 เซน3 เซนตรงนี้ก็3 เซนเขาเกยกันเราก็ต่อกระดาษนะคะเกยกันเราก็ต่อกระดาษนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ก้อยจะไม่ได้ต่อให้ดูนะถ้าอยากได้ทรง A เราก็ขีดออกจากเส้นกระโปรงทรงตรง3 เซนนะคะถ้าอยากได้ทรงสอบเราก็ขีดเข้าข้างละ2 เซนครึ่งแล้วก็ผ่าหลังนะคะแล้วก็ผ่าหลังทุกอย่างนะคะจากเส้นเอวลงมาประมาณ8 นิ้วคือซิปนะคะตรงนี้เลยติดซิปนะคะในส่วนของชายกระโปรงเรียบร้อยแล้วนะกระโปรงเรียบร้อยทีนี้เราจะมาแต่งช่วงคอพวกชุดแสกถ้าเป็นชุดพอดีตัวเราจะต้องเก็บคอถูกต้องไหมคะเราจะต้องเก็บคอแล้วก็เก็บแขนบ้างนิดหน่อยนะคะก็จะมองว่าก็จะเก็บเข้ามาที่นี่ขีดไปเลย 0.75 นี่ค่ะปิดเข้านิดหน่อยนะคะเพราะเราเป็นชุดคัดเส้นอยู่แล้วค่ะปิดเข้านิดหน่อยทรงเขาจะได้ช้อนสวยๆนะแต่ถ้าเราจะทำเกล็ดลอยชุดแสกถ้าเป็นเกล็ดลอยมันก็จะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกถ้ามีเกล็ดทรงแล้วคัดเส้นตรงนี้จะสวยกว่านะเพื่อนๆพยายามทำให้ได้นะคอก้อยก็จะปิดไม่ว่าจะเป็นคอกลมหรือคอปาดนะคะคอกลมหรือคอปาดอะไรเงี้ยแนะนำให้ปิดนะคะคอให้ปิดอยู่ที่ 0.5
แล้วก็หลักๆก็จะบอกว่าการวางผ้าก็สำคัญนะคะไม่ใช่ว่าปิดคอแล้วคอเสื้อฉันไม่อ้าหรอกมันก็มีผลในตอนที่เราวางแพทเทิร์นเหมือนกันวางแพทเทิร์นตัดผ้าตรงนี้ก็สำคัญนะเดี๋ยวก็จะหาโอกาสนะวางวิธีวางผ้าตัดเสื้อคอกลมอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆดูพอเราขีดอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะอันนี้ก็จะตัดแยกให้เพื่อนๆดูไหมเราก็ปิดเกล็ดใช้สกอตเทปปิดเลยนะคะปิดเสร็จปิดคอด้วยปิดแขนด้วยเราตัดออกไปเลยนะคะแต่ตัวนี้ก็จะไม่ตัดนะคะเพราะว่าก็จะไปดัดแปลงทำทรงอื่นให้ลูกค้าปิดรักแร้อะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะคะปิดทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็เช็ควงแขนว่าได้46ไหมว่าเราได้46ไหมแล้วเราก็มาปรับไหล่นะคะเรามาปรับไหล่การปรับไหล่นี่คือเหมือนเดิมไหล่หลังจะต้องสูงกว่าไหล่หน้า1เซนเหมือนเดิมอย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นที่ค่อยทำนะให้ปรับไหล่สูตรนั้นเลยนะคะให้วัดรวมแล้วก็ให้ไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้า1เซนนะคะเพราะถ้าไหล่หลังสูงปุ๊บไหล่หน้าเราจะต้องปรับลงแล้วนะคะทุกอย่างทำเหมือนกันหมดแล้วทีนี้ก็จะมาบอกวิธีการตัดต่อทรงชุดแสกตัดต่อเอวเขาจะไม่ตัดต่อเส้นตรงเลยเขาจะไม่ตัดต่อเส้นตรงอย่างนี้เลยนะคะอย่าลืมนะคะเราต้องการแพทเทิร์นตัวนี้เราต้องการไปทำคอแบบไหนปิดเกล็ดต้องปิดเกล็ดคอนะคะเพื่อนๆค่ะ 0.5 ถึง 0.75 นะคะอย่างนี้ปิดเข้าไปปิดไหลเข้าไปแล้วเราค่อยมาตัดแยกโค้งตรงนี้แล้วเราค่อยมาคัดเส้นนะคะเราค่อยมาคัดเส้นตรงรักแร้ออกเพื่อที่จะให้เปิดเกล็ดเขานะคะอันนี้ไม่งงนะในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะได้ตัดต่อเป็นชุดแสกตัดต่อเอวจะแต่งต่อเอวทำป้ายทำอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเขาจะไม่ตัดต่อเส้นตรงนะคะให้วัดลงมาจากเส้นเอวตรงนี้คือเส้นเอวนะคะประมาณ1นิ้ววัดลงมาประมาณ2นิ้วครึ่ง2เซนครึ่งนี่ค่ะแล้วพับเกล็ดนะคะพับเกล็ดอย่างนี้เลยใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะนี่วางเนี่ยสมมุติว่าเราจะตัดต่อเอวเนาะอยากตัดต่อเอวอย่างเงี้ยวัดลงมาจากเส้นเอว2เซนครึ่ง1นิ้วเอาเป็นเส้นนี้เลยใช้ไม้บรรทัดโค้งนี่ค่ะวางเลยเราจะไม่ตัดต่อตรงเส้นเอวนะคะทุกอย่างมีการตัดต่อจะต้องเป็นโค้งนะคะจะต้องโค้งนะจะไม่ตัดต่อเส้นตรงให้วัดจากเส้นเอวลงมา2เซนครึ่งนะคะ2เซนครึ่งถึง3เซนได้นะคะนี่ค่ะเหมือนกันวางไม้บรรทัดเลยนี่ค่ะปรับเส้นใหม่นี่ค่ะเราจะไม่ใช้ตัดต่อเส้นตรงของเส้นเอวนะคะนี่เราจะไม่ใช้เส้นนี้เวลามีการตัดต่อมันจะดูแปลกๆนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเวลาเราตัดต่อเส้นเอวไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อหรือว่าชุดแสกอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องวัดต่ำลงมาจากเส้นเอวจริงที่เราสร้างนะคะมาลงมาประมาณ2เซนครึ่งถึง3เซนอันนี้เป็นโครงสร้างชุดแสกเราสามารถนำโครงสร้างตัวนี้นำไปดัดแปลงตัดเป็นชุดแสกแบบไหนที่เราต้องการได้นะคะสูตรนี้เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะจะตัดไปทำเสื้อมีปกทีนี้แขนก็จะบอกนะคะจะบอกเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆว่าการที่เราจะสร้างแขนมาใส่กับชุดแสกที่เราจะใส่ทำงานเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆสร้างแขนที่ก้อยเคยลงไว้ในคลิปที่ว่าสร้างแขนง่ายๆแขนสวยใส่สบายอันนั้นอาจจะเหมาะกับแสกอย่างนี้นะคะมันจะมีอีกแขนแบบหนึ่งที่เขาเรียกอะไรแขนสี่เหลี่ยมแขนนางงามถ้าเรานำมาใส่อย่างนี้มันจะยกแขนลำบากนะคะให้แนะนำให้เพื่อนๆสร้างแขนที่ก้อยลงให้ดูนะคะที่ว่าสร้างแขนสวยที่วัดลงมา8นิ้วครึ่งวัดออก8นิ้วนะคะเอาสูตรนั้นปานสร้างแล้วมาทำมาเก็บปลายแขนเข้าเท่าที่เราต้องการว่าเราต้องการความยาวของแขนแล้วก็ความกว้างของแขนเท่าใดนั่นแหละเอาสูตรนั้นมาใส่กับชุดแสกตรงนี้ใส่สวยนะใส่สบายพอแล้วนะคะคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะขอให้เพื่อนๆตั้งใจทำนะขอสู้ๆนะคะอยากให้ทุกคนทำเป็นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ